คุณผู้ชมครับลองนึกภาพตามนะสมมุติวันนี้คุณหอบหืดกำเริบหายใจไม่ออกรีบไปหาหมอแล้วหมอตรวจเสร็จก็หันมาบอกว่าอาการหนักนะเอ้ารับบุหรี่ไปสู่วันละซองนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นยุคนี้หมอโดนยึดใบอนุญาตแน่นอนค่ะ แต่เชื่อไหมคะ เรื่องตลกร้ายที่ว่ามาเนี่ย มันคือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์การแพทย์ของเรา ใช่เลยครับย้อนไป100 กว่าปีก่อนบุหรี่ไม่ได้เป็นผู้ร้ายแบบทุกวันนี้นะแต่มันคือยาสารพัดนึกที่หมอเอามาการันตีในโฆษณาเลยนะ วันนี้ Zero to No จะพาไปดูว่าบริษัทยาสูบในอดีต เขาปั่นหัวคนทั้งโลกแล้วบิดเบือนวิทยาศาสตร์ยังไง จนคนเชื่อว่ายิ่งสูบยิ่งดี ทั้งที่ความจริงมันตรงกันข้ามเลยค่ะ เริ่มกันเลยครับ จุดเริ่มต้นต้องย้อนไปไกลมาก ตั้งแต่ยุคที่ชาวยุโรปไปเจอชนพื้นเมืองอเมริกาใช้พืชยาสูบรักษาโรค พอเอากลับไปเขาก็เอาไปทำสารพัดเลยค่ะ ทั้งพอกแผล แก้ปวดหัว แก้ไอ จนแพทย์ยุคนั้นยกให้เป็นยาสารพัดโรคเลยทีเดียว แล้วที่พีคสุดคือยุคศตวรรษที่ 19 ครับ เขาเชื่อว่าควันช่วยเปิดทางเดินหายใจได้ เลยมีสิ่งที่เรียกว่าบุหรี่หอบหืดออกมา คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ บุหรี่แก้หอบหืด คือมันได้ผลจริงนิดหน่อยในระยะสั้น เพราะพืชบางชนิดทำให้หลอดลมขยายตัว แต่จริงๆ แล้วมันกำลังเอาควันพิษเข้าไปทำลายปอดแบบผ่อนส่งตั้งหากค่ะ ทีนี้พอถึงยุค 1920 ถึง 1950 คนเริ่มสังเกตแล้วว่า คนสูบบุหรี่ทำไมชอบไอขอแคกบริษัทยาสูบก็หูไวตาไวครับ งัดกลยุทธ์ฉลาดแกมโกงออกมา คือดึงหมอมาเป็นพรีเซนเตอร์ซะเลย ดึงหมอมาเลยเหรอคะ ใช่ครับ เพราะหมอคือสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ อย่างแบรนด์แคมเมลปี 1946 ใช้สโลแกนว่าหมอสูบยี่ห้อนี้มากกว่ายี่ห้ออื่น แล้วก็เอาภาพคนใส่ชุดกลาวมาถือบุหรี่ดูสบายใจ แล้วตัวเลขพวกนั้นมาจากไหนคะ มาจากการส่งบุหรี่ฟรีไปให้หมอลองสูบแล้วแนบแบบสอบถามไปด้วยครับ หมอได้ของฟรีก็ตอบกลับมา บริษัทก็เอาตัวเลขนั้นมาเคลมหน้าตาเฉยเลย แถมพรีเซนเตอร์ในรูปก็ไม่ใช่หมอจริงด้วยซ้ำเป็นนักแสดงที่จ้างมา แล้วยังมีการจอดตลาดผู้หญิงนะคะ บางแบรนด์ถึงขั้นโฆษณาว่าสูบแทนการกินขนมหวานสีดจะได้ไม่อ้วน ฟังดูร้ายกาจมากเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าแล้ววงการแพทย์ปล่อยให้โฆษณาหลอกลวงแบบนี้ออกมาได้ยังไงคำตอบสั้นๆเลยครับ เงิน ใช่ค่ะวารสารการแพทย์ระดับโลกในอดีต เคยรับตีพิมพ์โฆษณาบุหรี่แบบเต็มหน้าสีเลยนะ เพราะรายได้มันมหาศาลมาก หลายองค์กรเลยเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่งค่ะ จนถึงยุค 1950 หลักฐานมันปิดไม่มิดแล้วครับ งานวิจัยในอังกฤษพิสูจน์ชัดว่าการสูบบุหรี่เชื่อมโยงกับมะเร็งลำปอด แต่บริษัทยาสูบไม่ยอมแพ้นะครับ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าสร้างความสงสัย คือไม่ปฏิเสธตรงๆ แต่จ้างคนมาทำวิจัยเบี่ยงประเด็น บอกว่ามะเร็งอาจจะมาจากพันธุกรรมก็ได้นะ จากมลพิษก็ได้นะ เพื่อซื้อเวลาขายของต่อ ซึ่งการถ่วงเวลาตรงนี้ทำให้มีคนต้องเสียชีวิตเพิ่มอีกมหาศาลเลยค่ะ สุดท้ายความจริงก็ชนะครับ ปี 1964 หน่วยงานสาธารณสุขสหรัฐ ออกรายงานฟันธงอย่างเป็นทางการว่าบุหรี่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำปอดและโรคหัวใจตำนานบุหรี่รักษาโรคก็เลยจบลง เรื่องน่าจะแฮปปี้เอนดิ้งใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลย บทเรียนนี้กำลังถูกฉายซ้ำในยุคนี้ค่ะ มีงานวิจัยชี้ว่ากลยุทธ์เก่าๆ ถูกหยิบมาใช้ใหม่ ทั้งในวงการบุหรี่ไฟฟ้าที่เจาะกลุ่มวัยรุ่น และในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ที่ออกแบบรสชาติให้คนกินแล้วหยุดไม่ได้เลย เปลี่ยนจากภาพหมอถือบุหรี่มาเป็นแพ็กเกจขนมสีสันสดใสแทน แต่แก่นกลยุทธ์บิดเบือนวิทยาศาสตร์มันยังเหมือนเดิมเลยครับ เรื่องนี้สอนเราว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่คัมภีร์ที่แตะต้องไม่ได้ แต่มันคือกระบวนการที่ค่อยๆ กลัดเกลาตัวเองผ่านความผิดพลาดค่ะ และที่สำคัญที่สุด อย่าเพิ่งปักใจเชื่อโฆษณาหรือภาพลักษณ์ผู้เชี่ยวชาญมากเกินไป เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มและคำการันตีอาจมีผลประโยชน์มหาศาลซ่อนอยู่ เหมือนที่ครั้งหนึ่งหมอเคยบอกให้เราสูบบุหรี่นั่นแหละครับ ถ้าชอบเรื่องสนุกๆ ได้สาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Zero to No ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป